สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในเช้าของวันจันทร์ครับวันที่ชุลมุนวุ่นวายวันงานเริ่มงานวันแรกกว่าจะได้ออกวิ่งงาน9 โมงครึ่งทีนี้กำลังกลับที่ทำงานครับเป้าหมายบางนาตราดซอยอีก6รถติดครับรถติดวันนี้อากาศแจ่มใสท้องฟ้าโปร่งอีกครับหมดฝนแล้วอากาศหนาวอากาศเย็นรักษาสุขภาพด้วยนะครับเช้าวันจันทร์อากาศค่อนข้างเย็นลมพัดโชยขอให้เพื่อนๆพี่ๆพ่อๆแม่ๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับตอนนี้ติดอยู่ไฟแดงอยู่แยกอุดมสุขครับ BTS อุดมสุขรถติดซ้ายฝาถนนเส้นสุขุมวิทแถวอุดมสุขรถหนาแน่นครับแต่ขาเข้าวิ่งชิวเลยขาออกติดแล้วเมื่อตอนที่มาขาเข้าติดขาออกโล่งตอนกลับขาเข้าโล่งขาออกติดเป็นวัฏจักรธรรมชาติครับในเมืองหลวงเมืองเศรษฐกิจคนทำมาหากินรถเยอะแยะ ใต้ BTS อุดมสุขครับผมสั่นหน่อยนะครับลงแล้วข้างบนเป็นสกายวอล์กระหว่างสี่แยกบางนาไปแบริ่งลาซานในเมืองหลวงของประเทศไทย แยกบางนานะครับแยกบางนาเลี้ยวซ้ายวิ่งไปทางชลบุรีสู่บางนาตราดแล้วครับผม เ
นาตราดนะครับเป้าหมายบางนาตราด26อาชีพหลังพวงมาลัยอยู่กับพวงหลังพวงมาลัยทั้งวันตั้งแต่เช้ายันมืดใกล้จะถึงเซ็นทรัลบางนาแล้วสะพานกลับรถเซ็นทรัลพลาซ่าบางนาเซ็นทรัลพลาซ่าบางนาแล้วครับนี่คือเซ็นทรัลพลาซ่าบางนาอยู่ซ้ายมือไปต่อครับสีเอี่ยมแล้วครับลอดใต้สะพานสีเอี่ยมศรีนครินทร์ทิศซ้ายออกสะพานกลับรถเนชั่นรถแล้วครับผม
อฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องจ้อยๆครับ ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ่ายคลิปลงทำงานต่อไปครับผมฝากพี่ๆน้องๆคุณป้านะอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็จะถึงแล้วครับ ที่ทำงานอีกกิโลหนึ่งก็ถึงที่ทำงานแล้วครับอากาศเย็นรักษาสุขภาพด้วยนะครับอยู่ที่ต่างจังหวัดยิ่งหนาวแต่อยู่กรุงเทพไม่เท่าไหร่ครับอากาศเย็นๆขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจปรารถนามีเงินมีทองเงินทองไหลมาเทมานะครับผมจากผมช่องจ้อยๆครับถึงแล้วครับเข้าถึงที่ทำงานบางนาตราดแล้วครับซอย26ผมขอฝากพี่ๆเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ